กินเนื้อย่างกันนะคะจะกินแล้วนะคะทำอะไรกันปลาแต่แซ่บค่ะเอากินข้าวไม่ล้างมือเลยนะน้ำอะไรอ่ะน้ำอะไรไม่หนาว โอ้เบิดเบิด ลูกนี้มีไก่นาทอดเกลือนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่แล้วอย่าลืมถามครูด้วยว่าครูคะเฉลยให้หรือยังคะที่พ่อส่งมาให้ดูเอาหมูนี่โมโมมากมาอยู่ได้หนิหมูหมักนี่นี่กับสามชั้นกับเกงกี่แค่นั้นมือกรอบว่าจะว่าเอาก็เลยโอ้เห็นงามเก่าที่เขาอันนี้ถูกแล้วที่มาต่อไป ฮอทดอกเลยครับฮอทดอก อ้าวเซฮายอ้าวเลย มากินมัน ตั้งทำแบบไปบอก เนี่ยนะตั้งวิดีโอเนี่ย เอาผู้ใดเป็นยางตลาดนั้นเนี่ยมาลูกนะเคลียร์ เพื่อนไม่ไปมันเพราะวันนี้ฝนตกไม่ค่อยดี เอาลงไปกับใครเถอะ ทำมุกเลย โอ้รถพ่อเห็นรถมันออกมาสองรอบ ว่าแม่งคนละคัน บอก รถลูกไม่มีนั่นใช่ไหมไม่มีที่ปิดดาบใช่ไหม กุ้งคังน่ะคือกงคังหมาน่ะ เนี่ยปิด มาหน่อย เนี่ยปิดปนหนึ่งศาสตร์นะนี่บ่ เขาอ้อมไปส่งมันต้นปาล์มร้าน ไม่พ่อเห็นปุ๊บแล้วพ่อไปตลาดนะไปซื้อไอ้นั่นให้น้องน่ะพ่อก็เห็นรถจอดที่หน้าโรงแรมน่ะอันนี้คันเดียวกันไหม เหมือนกัน แสดงว่าเขามาส่งต้นปาล์มก่อนเขาก็กลับไปจอดไหน ชื่ออะไรไม่รู้ชื่อเรียกยากมากเลย นี่บ่อย ม.3ม.4ค่ะลูกไม่ใช่ลูกที่ได้กินร้านขาย น้ำมันปาล์ม เออ อืมก็อ่านทางมันหมด นี่นะครับ3 สั้นนะครับพี่น้อง3 สั้นครอบครัวเนื้อย่างนะจ๊ะคิดอะไรไม่ออก มันจะเห็นแต่มอดนะย่างใช่ไหม ไม่เห็นเลย เอา เห็นหน้าแม่หน้าโมแต่หน้าโนริกับพ่อไม่เห็น ใช่แล้วหัวมันก็หรอ เลยเนาะพูดชัด ลองสับใช้ให้หน่อย
อย่างเธอเคาะกล่อง เราหยุดหยุดมาแล้ว อยู่โรงเรียนตอนนี้ฝนตกแรงไหมเนี่ย ไม่พ่อถามรอบแล้ว อ๋อเหรอ พ่อนี่จำไม่ได้เหรอพ่อ แม่ยักพ่ออีกเหรอ เดี๋ยววาง11ไป ไปนอนน้ำกับโรเด้อแรงน่ะ มันเป็นอะไรกินใจ น่าช่วงนี้มันยิ้มไหนเราเด็เอายิ้มไหนโมโม เซฮายมื้อนี้ก็อิ่มเลยเด้อพี่น้องอีแม่อิ่มแล้วยังบ่ได้อิ่มดอก เอา แมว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  แซ่บหลายจ้ะอากาศก็ดีอากาศหนาวๆสดน้ำจิ้มกับน้ำซุปร้อนๆแซ่บ สดน้ำจิ้มมันบ่เผ็ดเป็นยังไง สดน้ำซุปเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อไปก่อนเด้ออีแม่ไปก่อนเด้อสดน้ำซุปต่อกันเด้อจ้ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามให้อีแม่ด้วยนะคะบ๊ายบาก ด ย ไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วย ติ๊งน้องติ๊งน้องติ๊งน้อง โคตรเจ็บ